ถามเดือนเจ้าดูเดือนรู้บ้างหรือเปล่าน้องเจ้าอยู่แห่งใดเห็นมีใครเขาลือเจ้าได้แต่งงานไปส่วนพระพายเขาลือเจ้าตายไปแล้วจริงหรือไม่ใจที่เฝ้าครวญหา